ก็ AI Trading View เนี่ยมันมี AI กับเขาไหมอย่างคลิปที่แล้วที่ผมนำเสนอไปก็คือให้ Ask Gemini ตรงนี้นะครับของ Chrome เราจะเปิด Trading View บน Chrome กันตรงนี้แล้วเราก็ถามมันว่าสถานการณ์ตอนนี้ของ BTC ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างจุดเข้าซื้อเข้าขายอะไรยังไงให้ดูจากกราฟตาม Time Frame ต่างๆนะครับอันนี้คือการถามเขาแต่ทีนี้เราจะไม่อยากถามแล้วเราขี้เกียจถามแล้วทำยังไงกันดีก็คือมันก็จะมี AI อีกตัวหนึ่งนะครับที่มันจะมาคอนฟิกค่าต่างๆบนเนี้ยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดอินดิเคเตอร์การสร้างอินดิเคเตอร์การทำพายสคริปต์การตีเส้นแนวรับแนวต้านดูนะครับว่ามันสามารถทำแทนเราได้เลยมาดูวิธีการทำกันอย่างไรนะครับก็คือเราจะทำ extension ของ Chrome กันนั่นเองนะครับขั้นแรกเลยให้เราเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับแล้วพิมพ์คำว่า TradingView Copilot แล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับ Copilot หมายความว่าไงครับ Copilot หมายความว่าเป็นผู้ช่วยนักบินก็คือในหน้าของ TradingView เนี่ยเราจะให้มีผู้ช่วยเราทำงานตลอดเวลานะครับโปรแกรมที่คอยช่วยเหลือเราในการตั้งค่าต่างๆคือทำงานแทนเราเลยนะครับTradingView Copilot เรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ Install TradingView Chart Copilot เรากดไปเลยกดไปเสร็จแล้วเราก็เพิ่มไปใน Chrome นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเพิ่มเป็น extension ให้มันหลายท่านถ้ารู้จัก extension บน Chrome ก็เหมือนเป็น plugin ตัวหนึ่งครับบน Chrome เนาะเราก็กด add extension ไปเดี๋ยว extension เนี่ยมันจะถูกเก็บเข้าไปใน Chrome นะครับเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันติดตั้งไปหรือยังบางทีติดตั้งไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเต็มเราก็ต้องเอามันออกมาเนาะเพราะบางทีมันถูกซ่อนอยู่เราคลิกตรงเนี้ยนะครับเราก็มามองหากันว่าตัว Trading View เราเนี่ยมันถูกติดตั้งไปแล้วหรือยังนี่ครับถูกติดตั้งไปแล้วเนาะแต่มันไม่ได้ถูกให้ใช้งานนะครับเราก็กด enable มันไปหลังจากที่ enable เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ตัวเนี้ยมันก็จะถูกเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วครับนี่ตรงนี้เนาะนี่ตัวนี้ครับ Trading View นี่นี่ครับเราพินมันไว้หน่อยนะครับกดพินมันเมื่อสักครู่นี้นะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้โอเคหลังจากที่เราทำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ตัว Trading View กันนะครับแล้วทีนี้เราจะทำยังไงครับเราก็จะเปิดตัว extension ของ Chrome ตัวนี้ขึ้นมาเราจะมาใช้งานกันแล้วนะครับก็กดตรงนี้เข้าไปนี่เห็นไหมครับแล้วเราก็ล็อกอินด้วย Google แล้วล็อกอินด้วย Google ใครใช้อันไหนก็ใช้ไปนะครับผมใช้เมลนี้นะเป็นเมลของ Google เสร็จแล้วเราล็อกอินเข้ามาแล้วมันก็หน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ What can you do มันถามว่าเราจะทำอะไรแล้วก็จะถามหลายอย่างเนาะที่เขาจะถามเราแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับก็มาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับผมก็ได้ไปถาม ChatGPT ไว้แล้วนะครับว่าตรง Copilot เนี่ยของ TradingView Copilot เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะมันก็จะบอกว่า1วิเคราะห์กราฟอัตโนมัติใครใช้งานที่ตรงกับอันนี้ก็ไปถาม Copilot กันเอานะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ผมจะอ่านให้ดูคร่าวๆนิดนึงนะครับว่าถ้าจะให้มันทำให้เราก็มีประมาณนี้นะครับวิเคราะห์กราฟนะครับตรวจจับแนวรับแนวต้านเบรกเอาท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆจะถามมันเฉยๆก็ได้แต่ผมไม่ได้แนะนำนะครับถามเพราะว่าเราถาม Gemini ธรรมดาก็ได้เนาะแต่อันนี้เราใช้มันทำงานแทนเราเห็นไหมครับมันเขียนพายสคริปต์ได้ถ้าใครเขียนพายสคริปต์เป็นก็ใช้ตัวนี้เขียนได้เลยเราไม่ต้องมานั่งเขียนครับเมื่อก่อนผมเขียนใช้เวลาเป็นวันๆเดือนๆปีๆกว่าจะได้ตัวหนึ่งเลือดตาแทบกระเด็นนะครับทุกวันนี้เขียนไม่ถึง5นาทีเสร็จแล้วพายสคริปต์นะครับเอาไว้ใช้กับ Trading View หรือใครมีไอเดียดีๆนะครับก็จะมาแปลงเป็น strategy หรือจะแปลงเป็น indicator ก็ได้นะครับก็ให้มันสร้างแล้วก็ทำไปเป็น strategy เอาไว้ sell buy ตามคำสั่งที่เราคิดได้เนาะตาม indicator ตามลักษณะที่เราคิดได้นะครับหรือใช้มันอธิบายก็ได้นะครับว่า indicator เราเป็นอย่างไรถ้าใครตรงกับอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับหรือใช้มัน back test ซึ่งเมื่อก่อนใน back test ก็ยากเย็นซะเหลือเกินทำยังไงเข้าเมนูอะไรมันยากนะครับเราให้มันวิเคราะห์ว่า win rate เป็นยังไง profit เป็นยังไงดาวเป็นยังไงนะครับให้มันวิเคราะห์ให้เราหรือให้มันสแกนหาก็ได้นะครับให้สแกนหาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเราสมควรจะเล่นเหรียญไหนตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเหมือนสกรีนเนอร์ของ Trading View นั่นแหละนะครับก็สามารถให้มันหาให้เราได้แต่บางอันมันจะติดขัดนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวอร์ชันเต็มเราอาจจะต้องจ่ายเงินให้กับเขานะครับเนาะเสร็จแล้วเราก็
มาดูกันตรงนี้นะครับว่าสามารถสร้าง alert ได้อีกนะครับเราสามารถสร้าง alert ให้มัน alert ก็คือหมายว่าเราอยากให้มัน alert ไปที่มือถือเราอย่างเงี้ยครับเราก็ไปลง training view ที่มือถือเราแล้วก็ล็อกอินด้วย username password เดียวกันกับบนคอมเนาะนะครับแล้วให้มันวิเคราะห์พอร์ตของเราก็ได้นะครับทำตามนี้ดู position อะไรเงี้ยครับก็ตามนี้ใครตรงกับตามนี้ก็ไปใช้อันนี้กันได้เลยนะครับอันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงได้บ้างอย่างยกตัวอย่างนะครับที่ผมบอกว่ามันจะสร้างนู่นนี่นั่นทำแทนเราได้เลยสมมติว่าผมบอกว่าให้มันตีแนวรับแนวต้านให้ด้วยยกตัวอย่างเอาสั้นๆง่ายๆนะครับดูนะครับว่ามันทำอะไรให้เราได้บ้างผมกด enter นะแล้วดูนะครับมันจะทำงานยังไงลักษณะของการทำงานมันก็คือมันจะทำงานแทนเราเลยครับผมเอานี้ออกไปก่อนนะแล้วนั่งดูมันนะครับนี่ถ้าบางอันมันใช้ไม่ได้เนี่ยแปลว่าเราจะต้องไปใช้เวอร์ชันเต็มของเขานะครับเราอาจจะต้องจ่ายตังค์แต่อันนี้ในเวอร์ชันฟรีลองดูนะครับให้มันตีแนวรับแนวต้านที่สำคัญให้กับเราอย่างเงี้ยให้มันหาจุดซื้อจุดขายให้กับเราผมยกตัวอย่างนะครับมันทำให้เราหมดเลยแทนที่เราจะต้องไปนั่งหามันอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลานี่ครับมันทำละแล้วตรงนี้มันก็จะอธิบายด้วยนะครับมันจะอธิบายด้วยว่าแนวรับแนวต้านเป็นเท่าไหร่ค่านู่นนี่นั่นเป็นเท่าไหร่มันก็จะอธิบายตรงนี้ไว้เหมือนกันนะครับเห็นไหมมันตีแนวรับแนวต้านมาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้ผมย่อยดูหน่อยเนาะนี่นะครับแนวรับเป็นเท่าไหร่ตาม time frame นี้นะครับมันก็จะบอกว่าเรากด time frame 30ไว้พวกนี้มันก็จะอยู่ใน time frame 30นะครับเห็นไหมครับว่ามันตีแนวรับแนวต้านให้เราเลยแล้วเราไปเปิดดูบนมือถือมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับง่ายอย่างนี้เลยล่ะก็คือเมื่อก่อนนี้เข้ามาใน Trading View ใช่ไหมครับโอ้ยจะเข้าอินดิเคเตอร์สักตัวหนึ่งโอ้ยมันเยอะไปซะหมดเลยเข้าไม่ถูกเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งคล้ายๆอย่างเงี้ยครับสมมติว่าเราทำแบบผมมีของอินดิเคเตอร์อยู่ตัวหนึ่งชื่อ UT-Bot Alert ตัวนี้ก็เป็นตัวดังณปัจจุบันเนี่ยครับผมกดเอาดาวออกก็แล้วกันเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถสั่งให้มันทำอย่างนี้ได้เหมือนกันว่าถ้าถึงจุดเซลล์ให้ชี้เซลล์ถึงจุดบายให้ชี้บายแล้วเราก็ซื้อขายตามที่อินดิเคเตอร์หรือตามสิ่งที่เรากำหนดให้มันไปว่าจะใช้เงื่อนไขแบบไหน RSI เท่าไหร่ Stochastic เท่าไหร่ MACD เท่าไหร่เราคิดได้ที่เราคิดว่าเราชนะมันก็ใส่เข้าไปแต่โดยส่วนมากอย่าลืมนะครับว่า AI ก็เจอ AI นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ใช่ว่าเราทำได้แล้วคนอื่นทำไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยมันก็เป็นการที่ช่วยเราประหยัดในการทำ Trading View นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็สามารถทำแดชบอร์ดให้ขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับผมไม่ได้สั่งให้ดูเนาะหรือทำ alert ก็ได้นะครับเราสั่งมันว่าให้มันเตือนด้วยสมมติว่าเราได้จุดซื้อจุดขายมาแล้วสมมติเราได้จุดขายมาตรงนี้สมมติว่าจุดซื้อเราก็รอเนาะเราก็รอเราก็บอกมันว่าถ้าถึงจุดซื้อนี้ให้เตือนเราด้วยอย่างเงี้ยครับถึงจุดซื้อของอินดิเคเตอร์ตัวนี้ให้เตือนเราด้วยมันก็จะทำให้เราสมมติผมใช้อินดิเคเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับแล้วบอกมันว่าถ้ามีคำสั่งว่าซื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยครับซื้อขึ้นมาจริงๆเราไม่ต้องเขียนอินดิเคเตอร์ก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็สู้อินดิเคเตอร์เก่าที่เขามีอยู่แล้วไม่ได้เราก็สั่งมันว่าให้ดูอินดิเคเตอร์นี้นะครับแล้วก็สมมติว่าตอนนี้มันบายอยู่เราหาจุดกลับตัวด้วยให้มัน alert ไปที่มือถือเรามันก็จะทำให้ยกตัวอย่างเช่นผมบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะยาวหน่อยแล้วกัน alert บอกมันนะครับว่า alert เตือน alert จุด buy จุดเปิด position พิมพ์ไม่ถูกเลยครับ buy ของ indicator U เนี่ยนะครับ UT Bot alert ให้ด้วยอันนี้ผมใช้บ่อยนะครับอย่างเงี้ย alert จุดเปิด position buy ของ indicator ก็คือจุดกลับตัวแหละครับมันก็จะไปหาให้เราแล้วมันก็จะบันทึกไว้ในนี้เห็นไหมครับมันก็จะ let me check เราไม่ต้องไปเขียน indicator ครับแทนที่เราจะต้องมานั่งรอเปิดเครื่องรอเมื่อไหร่จะบายสักทีตรงนี้แหละครับสุดยอดเลยครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันก็จะอ่าน indicator ตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะไป set alert ให้เราซึ่งเวลาเราเปิดมาในนี้ผมพอไม่ได้เข้ามานานๆผมหา alert ไม่เจอมันจะ alert ตรงไหนอะประมาณอย่างนี้นะครับว่าเพราะว่าพอไม่ได้ใช้งานนานๆถ้าเราไม่ได้คุกคีกับมันนะครับตัว Training View ฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับฟังก์ชันมันเยอะมากแล้วเราก็หามันไม่ค่อยเจอเนี่ยอย่างหน้า alert น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง
notification เนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับถ้าเราคิดไม่ออกเราบอกมันเลยเนี่ยมันจะทำให้ประมาณอย่างนี้นะครับไปลองใช้งานกันดูนะครับจริงๆแล้วมันยังสามารถทำแดชบอร์ดได้ด้วยนะครับสั่งมันว่าให้มันโชว์แดชบอร์ดอะไรตรงเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเรียลไทม์ต้องซื้อแบบเสียเงินนะครับแดชบอร์ดมันสามารถทำเป็นแบบเรียลไทม์ได้เช่นค่าเท่าไหร่เป็นอะไรยังไงแล้วจุดเข้าซื้อในอนาคตเท่าไหร่อะไรยังไงเราสามารถบอกมันได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันจะเป็นเรียลไทม์ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันฟรีอยู่มันจะเป็นสตาติกหมายความว่าณราคาปัจจุบันเท่าไหร่มันก็จะบอกเท่านั้นมันไม่ได้วิ่งตามราคาจริงนะครับอันนั้นถ้าใครอยากจะใช้ที่มันเก่งขึ้นกว่านี้ก็แนะนำให้ไปซื้อนะครับเนาะเดี๋ยวใครไม่มี TradingView ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับใครเขียน Pie Script อะไรเป็นก็ไปลองกันดูนะครับนี่ติดข้อจำกัดฟรีแพน1 alert เท่านั้นคุณมี alert ไม่เป็นไรมันฟรีแพนนะครับก็คือตอนเนี้ยสถานะมัน alert ปัจจุบันต้องโควต้าเต็มแล้วฟรีแพนแล้วต้องลบ alert เดิมก่อนถึงจะสร้างใหม่ได้ผมบอกมันลบก็ได้เนี่ยทำอย่างนี้ยังได้นะครับลบอันเดิมออกเนี่ยครับบอกมันตรงๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมครับเนี่ยแหละครับผมบอกมันตรงๆอย่างนี้เลยว่าให้ลบอันเดิมออกเห็นไหมสั่งมันเหมือนมนุษย์ธรรมดาเลยครับมันก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับก็ไปลองใช้กันดูนะครับไอตัวนี้ก็เรียกว่า TradingView Copilot ก็ขอจบการรีวิว AI Copilot สำหรับ TradingView แต่เพียงเท่านี้ครับไปลองใช้งานกันดูนะครับมันตึ๊ดโอเคแล้วก็ตอบมันคุยกับมันไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ